เป็นคาเฟ่ที่บ้านเราพาเด็กๆไปบ่อยมากกิจกรรมเยอะไม่รู้เบื่อเลยที่นี่คาเฟ่บ้านกับตันเรืออยู่รามอินทราซอย5แยก3เป็นคาเฟ่ที่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการเดินเรือมาถึงแล้วกิจกรรมแรกเด็กๆก็จะไปให้อาหารสัตว์กันค่ะมาให้อาหารปลาท่ามกลางธรรมชาติค่ะด้านในบรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาติมากๆมีน้องกระต่ายด้วยน้องแสนรู้แล้วก็เชื่องมากๆเลยค่ะโอ้เหมือนอยู่ในป่าจริงด้วยเขายังเคี้ยวไม่หมดเลยมาให้อาหารน้องแพะปิกมี่ต่อค่ะน้องน่ารักมากๆดีมากค่ะแล้วมาต่อที่กระท่อมเฮนรี่ค่ะโซนนี้ก็จะเป็นโซนคาเฟ่มีภาพวาดแสดงถึงเส้นทางสำรวจโลกไว้ให้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วยค่ะมีทั้งเครื่องดื่มขนมเค้กแล้วก็ไอศครีมไว้บริการเย็นแล้วก็พาเด็กๆมาทานบุฟเฟ่ต์นานาชาติซีฟู้ดออนไอกันค่ะนอกจากซีฟู้ดแล้วก็มีเมนูอื่นๆให้ทานได้แบบหลากหลายมากๆราคาอยู่ที่คนละ499 บาทรวมเครื่องดื่มเด็กต่ำกว่า4 ขวบทานฟรีค่ะมีกุ้งเผาและหอยนางรมสดให้สั่งทานได้แบบไม่อั้นด้วยค่ะแล้วพาเด็กๆไปทำกิจกรรมต่อในโดมค่ะไปพร้อมกันเลยมีกิจกรรมให้เด็กได้ทำหลากหลายเลยค่ะค่ากิจกรรมเริ่มต้นที่50 บาทกิจกรรมใหม่ล่าสุดพาลูกกระต่ายเที่ยวค่ะเด็กๆสามารถพาน้องไปเที่ยวในคาเฟ่ได้เด็กๆบ้านนี้ถูกใจมากยิ่งช่วงหัวค่ำแสงสีที่เนี่ยสวยมากๆเลยค่ะโซนเนี้ยก็จะเป็นโซนลานเบียร์สามารถมานั่งชิลได้แนะนำเลยค่ะเป็นคาเฟ่ที่เด็กๆมาแล้วสนุกจนไม่อยากกลับเลย